สค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่เราควรจะแบ่งกันทานตามเทศกาลต่างๆมีการรวมกันรวมญาติเนอะแล้วก็เป็นจานเคียงที่ดีค่ะมันไม่ใช่อาหารเฮลตี้เนอะเราต้องเตือนกันไว้ก่อนอย่ากินบ่อยอย่ากินบ่อยอย่ากินบ่อยนะคะแต่นานๆทีรับรองเลยว่ามันเป็นอาหารที่ทำให้เราแฮปปี้แล้วก็มีความสุขนะคะเริ่มต้นจากการทำซอสที่เรียกว่าเบชาเมลค่ะหรือที่เรารู้จักกันในไวท์ซอสอะไรอย่างเงี้ยเนอะเอาไว้ทำลาซานญ่าเอาไว้ทำสปาเกตตี้จะใช้นมประมาณ4 ถ้วยแล้วจะใช้วิปปิ้งครีม1 ถ้วยเพื่อเพิ่มความนัวๆหอมๆหวานๆเข้าไปด้วยเนอะจะใช้แป้งกับเนยในปริมาณที่เท่ากันจะต้องมาจากการชั่งอย่างถูกต้องแล้วก็ทำสิ่งที่เรียกว่ารูค่ะก็คือการที่เราจะเริ่มผัดแป้งกับเนยผัดกันไฟอ่อนจนมันหมดกลิ่นแป้งเท่านั้นนะคะเสร็จแล้วเราจะเติมนมลงไปคนให้แบบแป้งกับเนยอะค่ะมันไม่จับกันเป็นก้อนเมื่อถึงจุดเดือดแล้วปิดไฟให้มันเย็นเราจะได้ความข้นที่แท้จริงของซอสนะคะรอให้เห็นให้ชัดก่อนว่าโอเคซอสข้นประมาณนี้ก่อนที่จะใส่ชีสลงไปจะเติมนมลงไปด้วยเพื่อให้ซอสไม่ข้นมากจนเกินไปนักนะคะชีสเนี่ยจะแนะนำให้ลองหาเบลนด์ของชีสที่คุณชอบซึ่งวันนี้จะมาแนะนำการผสมผสานรสชาติของชีสแบบที่จะชอบมากที่สุดก็คือเชดดาร์แล้วก็มีมอสซาเรลล่าเพื่อเพิ่มความยืดแล้วก็แจ็คคือเป็นแจ็คชีสที่มีพริกฮาลาเพโญผสมอยู่ด้วยมันจะมีความเผ็ดๆปลายๆนิดๆค่ะสุดท้ายที่พาเมซานนะคะก็คือ4อย่างนี้คนจนชีสละลายค่ะพักไว้ต้มเส้นพาสต้าแนะนำให้ต้มจนถึงอัลดันเต้เพราะว่าเราจะต้องเอามาอบในเตาอบอีกประมาณ5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแอบใส่เบคอนลงไปนิดนึงเพราะว่ามันจะได้มีรสชาติของแบบเค็มๆเพื่อที่จะตัดเลี่ยนของจานนี้นะคะก็แล้วแต่เลยว่าเราอยากจะใส่โปรตีนอะไรเข้าไปนะคะปรุงรสด้วยเมเปิลไซรัปกับพริกไทยดำเอาเบคอนผัดจนแบบกรอบเกรียมๆอย่างที่เราชอบเนอะเอาเส้นลงไปคลุกค่ะแล้วก็ค่อยๆเอาซอสลงมาคลุกด้วยสามารถที่จะเอาเกล็ดขนมปังค่ะมาคลุกกับน้ำมันเบคอนที่เราทอดไว้นะนิดนึงโรยหน้าอบสักไม่เกิน10 นาทีหรอกเนาะ พ
มันดีมาก แล้วมันมีความกรุบๆของแบบเกล็ดขนมปังด้วยอะคำเตือนอีกครั้ง ไม่ใช่อาหารสุขภาพ ไม่ใช่เลย แต่ดีมาก